กราบคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบพุทโธเมนาโถสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบธัมโมเมนาโถสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสังโฆเมนาโถขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์พร้อมเพรียงกันนะคะกราบพุทโธเมนาโถกราบธัมโมเมนาโถกราบสังโฆเมนาโถนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะนะมัตถุรัตนัตยสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอความเจริญในธรรมจงพึงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนกลุ่มวิปัสสนาทุกท่านมาพบกันวันนี้ก็ตรงกับวันที่12เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2564ถ้านับทางจันทรคติก็ตรงกับวันศุกร์ขึ้น7ค่ำเดือน8ปีมะโรงก็หายหน้าไปหลายเดือนไม่ได้กลับมาพบกับท่านทั้งหลายนะจะอยู่ไปเมืองไทยบ้างเดินทางบ้างอะไรบ้างก็เลยไม่สะดวกเราเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วยแต่คิดว่าช่วงต่อไปนี้ช่วงเข้าพรรษาก็คงจะได้มีโอกาสมาพบกับท่านทั้งหลายเหมือนเดิมการพบกันในวันนี้ก็คงจะเอาประเด็นที่มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นในสังคมมาพูดมากล่าวมาขยายความมาวิพากษ์วิจารณ์ให้ท่านทั้งหลายได้เกิดความรู้ความเข้าใจเพราะว่าในกรณีน้องไนท์ก็ดีหรือว่าจะเป็นกรณีของพุทธสาวกก็ดีก็คิดว่าท่านทั้งหลายคงจะได้ติดตามคงจะได้รู้เรื่องราวบ้างก็คิดว่าในกลุ่มของวิปัสสนาก็คงจะมีครูบาอาจารย์ได้พูดได้คุยบ้างแล้วเรื่องนี้การที่เราฟังไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าจะเป็นใครก็ตามนะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็มีหลักกาลามสูตรเราว่าอย่าให้เชื่อไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเราจะเชื่อเราเชื่อในเหตุในผลเชื่อในความเป็นไปได้ทีนี้การที่เราจะเชื่อหรือการที่ครูบาอาจารย์จะเอาอะไรมาบรรยายให้เราฟังเนี่ยมันต้องมีหลักไม่ต้องมีหลักในการบรรยายต้องมีหลักในการฟังญาติโยมก็เหมือนกันเพราะถ้าอย่างนั้นเราก็จะหลงตามนะการที่เราจะมีหลักในการฟังมีหลักในการใช้วิจารณญาณในการตัดสินว่าถูกหรือไม่นั้นจริงๆมันมีหลักธรรมวินัยที่เราเรียกว่าลักษณะตัดสินธรรมวินัย8ประการก็เอามาเป็นตัวเทียบนะหลักลักษณะตัดสินธรรมวินัยเนี่ยจะมี8อย่างญาติโยมเอาไปเทียบได้ไม่ว่าใครจะมาบรรยายหรือเราไปเห็นเหตุการณ์อะไรว่าสิ่งนั้นเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่เขาบอกว่าเอาในสิ่งที่มันไม่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนนะเขาบอกว่าลักษณะธรรมวินัยหรือคำสอนของพระเจ้านั้นจะต้องเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดนะความคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นไปเพื่อไม่สะสมกิเลสเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษเป็นไปเพื่อความสันโดษนะยินดีพอใจในสิ่งที่ตนเองมีแล้วก็เป็นไปเพื่อความสงสงบสงัดสงบสงัดจากหมู่เป็นไปเพื่อความเพียรเป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่ายทั้งหมดนี้เป็นธรรมเป็นวินัยเป็นคำสั่งสอนของพระศาสดาลักษณะแบบนี้อะไรก็ตามที่มันจะชักจูงเราหรือทำให้เราหมกมุ่นเอามา
เรียกว่ามามัวเมาเรามามอมเมาเราอย่างนี้เราก็มันก็เป็นไม่ใช่เป็นธรรมไม่ใช่วินัยนะส่วนลักษณะที่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยก็เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามเป็นไปเพื่อความกำหนัดเป็นไปเพื่อความประกอบทุกข์เป็นไปเพื่อความสะสมกิเลสเป็นไปเพื่อความอยากใหญ่เป็นไปเพื่อความไม่สันโดษเป็นไปด้วยความคลุกคลีด้วยหมู่คณะเป็นไปด้วยความเกียจคร้านเป็นไปเพื่อความเลี้ยงยากลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดาเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังเวลาเราทำหรือจะไปตัดสินปรากฏการณ์อะไรสักอย่างนึงเนี่ยเอาสิ่งเหล่านี้ไปเปรียบเทียบเอาสิ่งเหล่านี้ไปเปรียบเทียบถ้ามันไม่เข้ากับคำสอนของพระเจ้าอันนั้นก็คือไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยในกรณีของน้องไนท์เนี่ยที่กล่าวว่าพระอนาคามีกลับมาเกิดหรือว่าหนักไปกว่านั้นในกรณีของสำนักปฏิบัติธรรมซึ่งถือว่าเป็นพระท่านหนึ่งนะจริงๆอาตมาก็เคยติดตามท่านนะติดตามเพราะว่าท่านพูดดีนะพูดท่านส่วนใหญ่ท่านจะพูดถึงเรื่องสุขภาพสุขภาพเพราะว่าถ้าสุขภาพจิตดีมันก็ทำให้กายดีด้วยก็คงจะเหมาะสมทั้งสองอย่างทั้งสุขภาพกายทั้งสุขภาพจิตแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ท่านพูดออกมาว่าพระอนาคามีก็ดีหรือว่าพระอรหันต์ก็ดีถ้าอยากจะกลับมาเกิดก็เกิดได้อันนี้แหละมันผิดหลักท่านทั้งหลายลองนึกถึงถั่วต้มนึกถึงถั่วต้มนึกถึงเมล็ดมะม่วงนะถ้ามันเป็นเมล็ดมะม่วงที่จะเป็นถั่วถั่วลิสงก็ตามถ้ายังไม่ถูกเอาไปต้มหรือไม่เอาไปทำให้สุกแล้วเนี่ยเราจะเอาไปปลูกมันก็ยังขึ้นอยู่เพราะว่ามันมีเหตุมีปัจจัยที่จะทำให้เม็ดมะม่วงนั้นโตขึ้นได้เติบโตขึ้นได้หรือเป็นได้หรือถั่วลิสงก็ตามถ้ายังไม่มีการผ่านการทำความร้อนหรือทำให้มันสุกแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปปลูกเป็นต้นใหม่ได้เพราะมีเหตุมีปัจจัยแต่ถ้าเราเอาไปต้มผ่านการต้มผ่านการทำให้สุกไปคั่วไปทำอะไรก็ตามมันไม่มีเหตุมีปัจจัยที่จะไปปลูกแล้วมันขึ้นทั้งถ้ามันปลูกแล้วมันขึ้นเอาถั่วต้มไปปลูกแล้วมันขึ้นเนี่ยมันก็ผิดวิสัยของธรรมชาติแปลกประหลาดมากทีนี้ในกรณีของพระวันนี้ก็จะได้พูดถึงเรื่องสังโยชน์ด้วยเพราะว่าสังโยชน์นี่มันเป็นตัววัดที่ทำให้เรารู้ว่าบุคคลใดเป็นอริยะบุคคลใดไม่ใช่อริยะเพราะว่ามันไม่มีเหตุมีปัจจัยที่จะทำให้เกิดแล้วมันจะกลับมาเกิดได้อย่างไรถ้ากลับมาเกิดได้อย่างที่ท่านว่านะผิดเพี้ยนหมดเลยผิดเพี้ยนหลักคำสอนนี่ผิดหมดหลักธรรมชาติที่พุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ผิดหมดอาตมาเข้าใจว่าท่านอาจจะไม่มีเจตนาแต่ว่าอาจจะตีความผิดจะตีความผิดเป็นเรื่องของการบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพุทธเจ้าด้วยก็จะได้พูดถึงกันในวันนี้ก่อนอื่นญาติโยมทั้งหลายเรามาพูดถึงสิ่งที่ทำให้เรายึดติดอยู่ในวัฏสงสารไม่สามารถที่จะไม่สามารถที่จะออกไปจากการเวียนว่ายตายเกิดได้เราก็รู้กันแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นก็คือกิเลสซึ่งเป็นกิเลสอย่างที่ละเอียดเป็นอนุสัยที่มานอนเนื่องอยู่ในสันดานของสัตว์จึงทำให้เราไม่สามารถที่จะออกไปจากวัฏสงสารได้ทีนี้การที่เราจะเป็นบุคคลจะเป็นปุถุชนจะเป็นกัลยาณชนหรือจะเป็นอริยบุคคลเนี่ยมันก็อยู่ที่การละต้องการเข้ามาวัดเนี่ยญาติโยมทั้งหลายคงไม่ใช่หมายความว่ามาเอาหรือมาได้เราละแล้วเราถึงจะได้เหมือนกับถ้าเราละกิเลสได้3อย่างละเราสังโยชน์ได้3อย่างก็เราก็ได้โสดาบัน
อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูมันก็ผ่านหูผ่านตาผ่านการฟังมาหลายรอบแล้วสำหรับญาติโยมทั้งหลายก็คือเรื่องของสังโยชน์ก็คือกิเลสที่ผูกใจสัตว์ไว้หรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าอนุสัยที่มันนอนเนื่องอยู่ในสันดานของสัตว์ก็ทำให้เราติดอยู่ในวัฏฏะไม่สามารถที่จะเวียนตายพ้นไปจากการเวียนตายเวียนเกิดได้นั้นทั้ง10 อย่างนี้เราจึงเรียกว่าสังโยชน์นะสังโยชน์มี10 ข้อเป็นเครื่องวัดว่าเราละเราละได้ในระดับไหนนะก็ถ้าระดับต้นๆที่เราเรียกว่าโสดาบันนะเพราะว่าบุคคลมันจะมีอยู่3 ประเภทคือปุถุชนปุถุแปลว่าหนาอะไรหนาหนาด้วยกิเลสกิเลสครอบงำจิตใจไม่รู้ความดีความชั่วก็บอกมืดตลอดนะมืดบอดตลอดมาเลยมืดบอดตลอดเวลาไม่รู้ว่าสิ่งใดเป็นความดีสิ่งใดเป็นความชั่วอันนี้เรียกว่าปุถุชนสูงขึ้นมาหน่อยก็อย่างเราท่านทั้งหลายเป็นกัลยาณชนสามารถที่จะพัฒนาตนไปสู่ความเป็นอริยะได้เพราะฉะนั้นอริยบุคคลก็จะต้องละสังโยชน์ทั้งหมดเริ่มต้นค่อยๆละไปทีละอย่างอย่างอริยบุคคลก็จะมีอยู่4 ประเภทก็คือโสดาบันสกทาคามีพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์ส่วนที่เขาเรียกว่าโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลมันก็แค่ดวงจิตดวงเดียวถ้าใครได้โสดาปฏิมรรคเราก็จะต้องได้โสดาปฏิผลเลยจะต่อกันไม่มีจิตดวงไหนไม่มีจิตดวงอื่นมาขั้นระหว่างโสดาปฏิมรรคกับโสดาปฏิผลก็จะได้ทันทีเราก็รวมเรียกบุคคลประเภทนี้ว่าโสดาบันทีนี้โสดาบันเป็นอริยบุคคลขั้นแรกเนี่ยจะต้องละ3 อย่างก็คือสักกายทิฏฐินะวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสสักกายทิฏฐิก็คือความเห็นผิดว่าเป็นตัวเป็นตนจะมีความยึดมั่นอยู่ยังคิดว่าร่างกายเราเลยมีตัวมีตนเป็นบุคคลเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขาถ้าเรายังมีความเห็นอย่างนี้เราก็ยังถือว่ายังละกิเลสตัวนี้ไม่ได้แต่ถ้าใครสามารถปฏิบัติจนจิตมันผ่องใสจิตเป็นบริสุทธิ์รู้ความจริงในเรื่องของตัวตนได้สามารถที่จะละสักกายทิฏฐิได้ก็เริ่มดีแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยบุคคลที่เป็นโสดาบันนิละได้เด็ดขาดสำหรับวิจิกิจฉาเนี่ยถ้าเป็นกิเลสอย่างกลางๆก็ก็สามารถจะปราบได้ด้วยสมาธิแต่ว่ามันเป็นชั่วครั้งชั่วคราวยังไม่เด็ดขาดยังไม่ได้เด็ดขาดยังมีข้อสงสัยอยู่แต่ว่าถ้าเป็นโสดาบันนี่สามารถละได้เด็ดขาดเลยสำหรับวิจิกิจฉาพูดง่ายๆก็คือไม่มีความสงสัยในเรื่องของพระรัตนตรัยแล้วเชื่ออย่าง100%เชื่ออย่างเต็มเปี่ยมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในความเชื่อนี้ได้ไม่มีข้อสงสัยเชื่ออย่างสนิทใจเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเชื่อเรื่องกรรมเชื่อเรื่องเอ่อเรื่องการเรื่องของการประพฤติปฏิบัติไม่มีข้อสงสัยเรียกว่าถ้าใครสามารถละตรงนี้ได้ก็เป็นโสดาบันอีกข้อหนึ่งก็คือศีลพัตตปรามาสก็คือความยึดมั่นในศีลพจน์นอกเหนือศาสนาของเราจะไม่มีการไปไหว้สิ่งที่นอกเหนือจากพุทธเจ้าห้ามนอกจากเจ้าอนุญาตไม่ไปไหว้หัวปลวกไม่ไปไหว้สิ่งที่มันประหลาดเนี่ยจะไม่มีจะรักษาศีล5บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นใครก็ตามถ้าสามารถละได้ทั้ง3 อย่างนี้คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาแล้วก็ศีลปาตปรามาสได้ก็บุคคลคนนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นพระโสดาบันเรียกว่าละได้เด็ดขาดเลยส่วนพระสกทาคามีก็เหมือนกันญาติโยมทั้งหลายถ้าเราแยกเป็นบุคคลตามดวงจิตก็คือสกายะก็เป็นสกทาคามีมรรคสกทาคามีผลรวมแล้วก็เป็นสกทาคามี
พระสกทาคามีเนี่ยละสังโยชน์ได้เหมือนกับพระโสดาบันก็คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศิลปาตาปรามาสละได้แต่เพิ่มทำราคะโทสะโมหะให้เบาบางก็คือความอยากก็อยากไม่มากความโกรธก็ยังโกรธไม่มากแต่ยังละไม่ได้มีความเห็นชอบตามทำนองของธรรมก็มีเห็นผิดบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่มากทำให้เบาบางถ้าเราสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้แบบนี้แล้วเราก็ได้ชื่อว่าเป็นพระสกทาคามีเป็นพระอริยบุคคลขั้นที่สองต่อมาอริยบุคคลขั้นที่สามก็คือพระอนาคามีพระอนาคามีนี่ก็ละได้เหมือนสามอย่างข้างต้นก็คือสักกายทิฏฐิความเห็นเป็นตัวเป็นตนไม่มีแล้ววิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยก็ไม่มีศีลปะตะปรามาสมีความยึดมั่นในศีลพจน์นอกเหนือจากพระพุทธศาสนาก็ไม่มีแล้วก็ทำราคะโทสะโมหะให้เบาบางต่อจากนั้นก็สามารถละสังโยชน์ได้อีกสองข้อก็คือกามราคะความกำหนัดความยินดีพอใจในกามคุณด้วยอำนาจของกิเลสกามเนี่ยไม่มีเหลือไม่มีพูดหยาบๆแบบชาวบ้านไม่มีอารมณ์ทางเพศไม่มีความไปพึงพอใจบางสิ่งบางอย่างเช่นพอใจดาราพอใจนักกีฬาพอใจสิ่งต่างๆเรียกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีอะไรก็ได้ไม่ติดในเรื่องของรสอาหารไม่ติดในเรื่องของรสนิยมไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วเรียกว่าตัดคำว่าความกำหนัดมันไม่ใช่รวมถึงแค่กามอย่างเดียวรวมถึงสิ่งที่พึงพอใจไม่พึงพอใจเพราะว่าอย่างเราดีบางทีเราเจอดาราเจอนางแบบในแบบยังพึงพอใจอยู่แล้วไปเจอลูกหมาลูกแมวยังพึงพอใจอยู่ไปอุ้มไปลูบไปหุไปอะไรก็ตามไปหยอกไปล้อนี่พวกนี้ไม่มีแล้วเป็นพระอนาคามีนี้ตัดสิ่งเหล่านี้ได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือปฏิฆะปฏิฆะก็คือความกระทบกระทั่งแห่งจิตความหงุดหงิดความขัดเคืองใจความไม่พอใจนี่ซึ่งเป็นอำนาจของโทสะเนี่ยไม่มีแล้วตัดโทสะได้เด็ดขาดเลยไม่โกรธใครไม่มีความเรียกว่าคำว่าปฏิฆะคือมันเป็นโทสะอย่างละเอียดไม่เหลือสามารถละได้เด็ดขาดไม่โกรธเนี่ยสำคัญนะโยมมันสำคัญเนี่ยสองตัวเนี่ยที่จะทำให้ไม่ต้องมากลับมาแล้วไม่ต้องกลับมาในเมืองมนุษย์แล้วเมื่อพระอนาคามีเอ่อขณะที่เป็นมนุษย์ยังไม่สำเร็จพระอรหันต์เขาจะมีที่ไปของท่านจะมีที่ไปก็คือสุทธาวาสภูมิห้าเวลาเราท่องสวดธรรมจักรเนี่ยเราจะมีรูปประพรม16ก็คือชั้น5 ชั้น5 ชั้นบนเพราะว่าพรหมจะมีที่มีรูปเนี่ยมี16ชั้นนะก็5 ชั้นบนที่สูงสุดก็คืออวิหาตปาตุทัสสาตุทัสเสกนิฐา4 ชั้นนี้เพราะนั้น5 ชั้นนี้เพราะนั้น5 ชั้นนี้พวกเราไม่เคยไปเกิดในบรรดาภพภูมิสถานที่ที่เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยเราเกิดมาทั้งหมด26ชั้นแต่ไม่เคยเกิดใน5 ชั้นนี้เพราะว่าถ้าเราไปเกิดแล้วเราจะไม่กลับมาเป็นมนุษย์แล้วแล้วก็มีอบายภูมิ4มนุษย์1สวรรค์6พรหมที่มีรูป16แต่ว่าเราไปเกิดแค่15 ชั้นแล้วก็อรูปภพ4เพราะนั้นอนาคามีนี่ไม่กลับมาแล้วนั่นที่น้องนายก็ดีหรือมีสมณะรูปหนึ่งที่ไปบอกว่าสามารถจะเกิดได้ก็เกิดมันจะเกิดได้ยังไงเมื่อมันไม่มีเหตุมีปัจจัยที่จะทำให้เกิดแล้วมันจะเกิดไม่ได้ถ้ามันกลับมาเกิดได้แล้วจะไปบรรลุทำไมแต่หนักไปกว่านั้นหนักกว่าน้องไอซ์อีกก็บอกว่าอรหันต์อีกอรหันต์จะกลับมาเกิดอีกมันยิ่งไปกันใหญ่เลยมันไม่มีเหตุมีปัจจัยแล้วมันจะกลับมาเกิดได้อย่างไรมันจะกลับมาทำไมมันจะเอาเหตุเอาปัจจัยอะไรมาเกิดล่ะจะเหมือนถั่วโดนต้มแล้วทำให้สุกแล้ว
ไม่มีเหตุอะไรทำให้เกิดแล้วแต่ละคำสอนในพระไตรปิฎกเราก็มีความเชื่อกันอย่างนั้นครูบาอาจารย์ที่เขาประพฤติดีปฏิบัติชอบตั้งแต่หลวงปู่มั่นหลวงปู่เทศท่านก็สอนมาเอาบุคคลเหล่านี้เป็นพยานว่าท่านไม่ได้เคยกล่าวไว้แล้วท่านก็ปฏิบัติแต่ท่านก็ปฏิบัติได้จริงเพราะฉะนั้นการตีความก็สำคัญเพราะฉะนั้นอนาคามีไม่กลับแล้วชื่อมันก็บอกอยู่แล้วไม่กลับมาแล้วไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเขาจะมีสถานที่เขาไปก็คือสุทธาวาสภูมิห้าสุทธาวาสพรหมห้าก็ตั้งแต่ชั้นอวิหาอัตตปาสุทัสสาสุทัสสีคณิษฐาเนี่ยชั้นใดชั้นหนึ่งตามกำลังฌานตามกำลังสมาธิที่เราได้ทำไว้จะเกิดชัดจะเกิดในชั้นไหนถ้าเกิดว่าไปเกิดแล้วชั้นใดชั้นหนึ่งยังไม่บรรลุก็จะต้องขยับขึ้นไปแล้วก็บรรลุอย่างแน่นอนคือบรรลุเป็นพระอรหันต์อย่างแน่นอนในชั้นใดชั้นหนึ่งนั้นอยู่ในสุทธาวาสภูมิห้าเป็นชั้นภูมิที่เราไม่เคยไปเกิดกันถ้าเราไปเกิดเราไม่กลับมาเป็นมนุษย์แล้วเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปาตปรามาสกามราคะปฏิฆะเนี่ยพระอนาคามีเนี่ยมันละได้เด็ดขาดในครั้งสมัยพุทธกาลก็คืออนาถวิธิกะเศรษฐีเนี่ยพวกนี้ก็สำเร็จเป็นอนาคามีพวกนี้ถ้าเป็นโสดาบันนี่ก็ยังมีครอบครัวอยู่เช่นนางวิสาขาเนี่ยนางวิสาขายังตัดกามราคะไม่ได้แต่ก็อยู่ในศีลห้าบริสุทธิ์อยู่อาจจะไม่ผิดศีลห้าแต่พระอนาคามีนี่ตัดได้เด็ดขาดแล้วจะไม่มีครอบครัวจะไม่มีการแต่งงานแต่ก็สามารถอยู่เป็นมนุษย์จนถึงสิ้นอายุไขแต่ก็ถ้ายังไม่บรรลุก็จะได้ไปเกิดในสุทธาวาสภูมิห้าสุทธาวาสพรหมห้าชั้นใดชั้นหนึ่งนะต่อมาเป็นพระอรหันต์ก็ตัดห้าอย่างเพิ่มขึ้นอีกห้าอย่างก็คือรูปราคะความยินดีพอใจติดอยู่ในรูปฌานหรือว่ายินดีพอใจในคนบางคนไม่มีเหลือแล้ววันนี้ละได้เด็ดขาดแล้วแล้วก็อรูปราคะมีจิตยินดีในรูปฌานพอใจในเรื่องของความสุขต่างๆเหล่านี้ไม่มีแล้วละสามารถละได้เด็ดขาดแล้วก็มานะคือความถือตัวถือตนก็ไม่มีแล้วส่วนพระอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีพระอนาคามีนี่ยังมีเป็นตัวเป็นนับถือเรียกว่ายังมีมานะอยู่มานะเป็นความการถือตัวเช่นคนสมัยนี้เนี่ยโดยเฉพาะบ้านเรานี่มีเยอะนะเขาถึงบอกว่าไปไหนเนี่ยอย่าไปแต่ตัวอย่าไปแต่ตัวอย่าไปแต่หัวเอาตัวไปด้วยถ้าเราไปแต่หัวเนี่ยมันก็เหมือนหัวโขนมันจะลืมตัวเมื่อลืมตัวลืมตนแล้วก็มักจะมีคำถามขอโทษเนาะมึงรู้จักกูไหมมึงรู้จักพ่อกูไหมเป็นมากๆพ่อแม่ก็จำไม่ได้พ่อแม่ก็จำไม่ได้เพราะนั้นตรงนี้แหละสำคัญเวลามียศถาบรรดาศักดิ์เวลาเรามีอะไรดีกว่าเขาเนี่ยเราจะลืมตัวเพราะนั้นเวลาไปไหนเราจะไปแต่หัวเอาตัวไปด้วยก็จะได้รู้ตัวตนไม่ต้องไปถามคนอื่นว่ารู้จักไหมรู้จักกูไหมรู้จักพ่อแม่ไหมเป็นมากๆนี่พ่อแม่ก็จำไม่ได้ก็จะไปเที่ยวถามชาวบ้านนะมึงรู้จักพ่อกูไหมมึงรู้จักแม่กูไหมขอโทษนะพูดคำหยาบเนี่ยเพราะนั้นมานะนี่ความรู้สึกถือเนื้อถือตัวก็ยังมีอยู่ในอริยบุคคลขั้นต้นแต่ว่าถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วละเด็ดขาดเลยไม่มีเหลือแล้วต่อมาก็คืออุทธัจจะอุทธัจจะก็คือความฟุ้งซ่านเห็นนึกอะไรได้กับเพลินเลยจะเห็นว่าความฟุ้งซ่านเนี่ยมันไม่ใช่ละง่ายๆในนิวรณ์ห้าอุทธัจจะกุกุจจะเนี่ยความฟุ้งซ่านและรำคาญเนี่ยอันนั้นมันโดนระงับชั่วคราวโยมอาจจะสับสนทำไมอุทธัจจะกุกุจจะในนิวรณ์ก็มีเนี่ยหรือวิจิกิจฉาในนิวรณ์ก็มีเนี่ยอันนั้นมันละได้ชั่วคราวมันไม่ใช่ละได้เด็ดขาด
คำว่าชั่วคราวนี่ก็หมายความว่าเหมือนหญ้าที่ในสนาม ถ้าเราเอาหินหรือของอะไรที่น้ำหนักไปทับมันอยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเจริญงอกงามได้ แต่มันยังไม่ตาย ถ้าเรายกหินนั้นออกหญ้ามันก็เจริญงอกงามเหมือนเดิมในกิเลสที่เรียกว่าวิจิกิจฉาหรือก็อุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่านและรำคาญเนี่ยในสังโยชน์นี่พระอรหันต์ละได้เด็ดขาดเลยนะแต่ถ้าเป็นอยู่ในอยู่ในนิวรณ์นี่มันละได้ชั่วคราว สิ่งเหล่านั้นเป็นแค่สมาธิก็สามารถที่จะกำจัดชั่วคราวได้นะแต่ว่าถ้าเป็นพระอรหันต์นี่ละได้เด็ดขาดไม่มีความฟุ้งซ่านแล้วนะไม่มีความฟุ้งซ่านคือจะมีสติสมบูรณ์แล้วจะมีสติสมบูรณ์ต่อมาสุดท้ายซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ในการที่เราอยู่ในวัฏสงสารก็คืออวิชชาถูกทำลายโดยเด็ดขาดนะคือความไม่รู้สภาพตามความเป็นจริงนี่ไม่เหลือแล้วหมดแล้วหมดเชื้อแล้วสามารถทำลายสังโยชน์ได้ทั้ง10นะพูดง่ายๆเหมือนถ้าเป็นเมล็ดพืชก็ทำให้มันสุกแล้วเอาไปปลูกใหม่ไม่ได้ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยที่จะทำให้เกิดใหม่เพราะการเกิดเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับกามใช่ไหมจะต้องเกี่ยวข้องด้วยกามเมื่อเกี่ยวข้องด้วยกามโดยเฉพาะการเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เนี่ยแล้วก็มันไม่มีเหตุมีปัจจัยที่จะทำให้เกิดกามราคะแล้วเนี่ยมันจะมาเกิดได้อย่างไรก็ผ่านพ้นไปแล้วมันจะกลับมาทำไมอีกนะซึ่งพระรูปนั้นก็อ้างว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะพระโพธิสัตว์ก็คือบุคคลที่กำลังจะได้บำเพ็ญบารมีอธิษฐานจิตแล้วก็มีการประพฤติปฏิบัติเพื่อจะเป็นพุทธเจ้าในอนาคตข้างหน้าเรียกบุคคลประเภทนี้ว่าพระโพธิสัตว์เพราะนั้นพระโพธิสัตว์เนี่ยจะประพฤติปฏิบัติดีอย่างไรก็ตามจะไม่มีการบรรลุนะจะไม่มีการบรรลุเป็นอริยบุคคลทั้ง4อย่างเนี่ยเพราะว่าการบรรลุอริยบุคคลทั้ง4อย่างเนี่ยตั้งแต่โสดาบันสกัทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เนี่ยอย่างพระต่ำสุดอย่างพระโสดาบันเนี่ย7 ชาตินั้นภายใน7 ชาติก็ต้องบรรลุแน่นอนเราไม่กลับมาเกิดใหม่แล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์อย่างแน่นอนภายใน7 ชาตินะแล้วท่านจะกลับวนกลับมาทำไมอีกเพราะนั้นถ้าขณะที่เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยให้ประพฤติปฏิบัติดีอย่างไรเนี่ยมันไม่ใช่จุดเป้าหมายของเขาไม่ใช่จุดเป้าหมายของบุคคลที่เป็นพระโพธิสัตว์เพราะว่าพระโพธิสัตว์จุดเป้าหมายของเขาคือเป็นพระพุทธเจ้าการปฏิบัติก็ไม่สำเร็จนะเพราะว่ายังไม่ถึงจุดหมายแต่ถ้าเขาขณะเป็นที่พระโพธิสัตว์ที่ยังไม่ได้ถูกพยากรณ์จากพระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเนี่ยที่เราเรียกว่าอนิยตโพธิสัตว์เนี่ยก็สามารถที่จะคืนคือคืนความตั้งใจที่ว่าจะเป็นพระเจ้าได้ถ้าเขาคืนแล้วรีบประพฤติปฏิบัติไม่ช้าก็เป็นพระอรหันต์ได้นะไม่ติดไม่ขัดแต่เพราะนั้นที่เราทราบกันมาว่าพุทธเจ้ามีทั้งหมดอยู่2 ประเภทก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแล้วก็ตั้งความปรารถนาจะสอนผู้อื่นนะให้พ้นไปจากกองทุกข์เรียกบุคคลประเภทพุทธเจ้าประเภทนี้ว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าอีกประเภทหนึ่งก็คือพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ก็ปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าแต่เป็นพระพุทธเจ้าประเภทที่สอนคนอื่นไม่ได้ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะประกาศศาสนาก็คือตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแล้วก็ไม่ปรารถนาที่จะสอนคนอื่นทีนี้ถ้าพูดถึงระยะเวลาของปัจเจกพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีแค่2 อสงไขยก็สามารถสำเร็จเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทีนี้ระหว่างปัจเจกพุทธเจ้ากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่เกิดพร้อมกันเพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่เกิดต่อเนื่องบางช่วงบางขณะก็ไม่มีเหมือนกับเราเดินทางไปบางช่วงก็ไม่มีบ้านคนเป็นป่าเป็นทะเลทรายแต่ว่าบางพุทธเจ้าบางช่วงก็ไม่มี
ขนาดมียังฆ่ากันขนาดนี้ถ้าไม่มีมันจะมืดบอดขนาดไหนในช่วงนั้นก็จะมีพระปัจเจกพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมามาให้แสงสว่างกับโลกบ้างถ้าใครไปทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าก็จะได้บุญมากเหมือนกับรองลงมาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก็มี3ประเภทประเภทปัญญาธิกะสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาธิกะสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็วิริยาธิกะสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ต่างกันนี้ก็ต่างกันตรงที่ระยะเวลาในการมาเป็นบารมีอย่างสมณะโคดมของเราที่ได้ปรินิพพานไปแล้วนี่อยู่ในประเภทปัญญาธิกะสัมมาสัมพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีทั้งหมด20อสงไขยกับแสนมหากัปนะครับว่าสงไขยกับนี่ไม่ถึงเป็นระยะเวลาส่วนพระสัทธาธิกะสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บำเพ็ญบารมีเพิ่มไปอีกเท่าตัวก็คือ80อสงไขยกับแสนมหากัปส่วนวิริยาธิกะสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างพระศรียะเมตไตรนะเป็นประเภทนี้บำเพ็ญบารมีถึง80อสงไขยนะครับแสนมหากัปนะมันอยู่ที่การเวลาทีนี้พอเมื่ออยู่ที่การเวลาแล้วการที่จะเทศแล้วก็พาสัตว์ออกไปจากกองทุกข์ก็ได้จำนวนมากแตกต่างกันไปถ้าเป็นปัญญาธิกะสมมตินะว่าได้1 ล้านถ้าเป็นศรัทธาธิกะสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้2 ล้านถ้าเป็นวิริยาธิกะสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะได้4 ล้านถ้าเปรียบเทียบแบบนี้ก็คือจะสามารถขนสัตว์ออกไปจากกองทุกข์หรือในวัฏสงสารได้มากขึ้นส่วนสำหรับปัญญาธิกะสัมมาสัมพุทธเจ้านะบำเพ็ญบารมี20ประสงค์ไขยเนี่ยนึกในใจเรียกว่ามโนปณิธานเนี่ยอย่าตั้งใจครั้งแรกว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย7อสงไขยยังไม่บอกใครนะก็คือระยะเวลา7อสงไขยยังไม่ประกาศให้ใครทราบเป็นมโนปณิธานอยู่ในใจเมื่อครบแล้วก็จะประกาศให้คนอื่นทราบอีก9อสงไขยนะ9อสงไขยรวมแล้วเป็น16อสงไขยอย่างหลวงปู่ปานเนี่ยหลวงพ่อครูบาศรีวิชัยเนี่ยไม่รู้ว่าท่านได้กี่ชาติแล้วแต่ว่าท่านประกาศให้รู้ว่าท่านปรารถนาพุทธภูมิไม่รู้ว่าได้มากี่ชาติแล้วนี่สำหรับปัญญาธิกานะแต่ครบ16แล้วหลังจากนั้นก็จะต้องได้รับพยากรณ์จะต้องได้รับพยากรณ์ไอ้16อสงไขยที่ผ่านมาเนี่ยได้พบพระพุทธเจ้ามากมายมากมายพระพุทธเจ้าเกิดมามากมายแล้วต้องได้รับพยากรณ์จากพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งหลังจากนั้นก็มาเป็นบารมีต่อไปอีก4อสงไขยกับแสนกับ4อสงไขยกับแสนกับที่พระโพธิสัตว์เนี่ยก็คือถ้าเราได้ปรารถนาตั้งใจจะเป็นพุทธเจ้าตั้งใจจะเป็นพุทธภูมิแล้วเนี่ยในช่วงมโนมณิธานเนี่ยเราก็จะเป็นพระโพธิสัตว์ทันทีนะโพธิสัตว์ก็จะมี2ประเภทนิยตะโพธิสัตว์กับอนิยตะนะจะมีคำว่าอนิยตะก็คือยังไม่แน่นอนช่วงในระยะเวลาในการมโนปณิธานตั้งในใจยังไม่บอกใครเนี่ยเรียกอนิยตะโพธิสัตว์แล้วก็ช่วงในวจีปณิธานประกาศให้คนอื่นทราบก็ยังเรียกว่าอนิยตะโพธิสัตว์ก็คือยังไม่แน่นอนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความตั้งใจได้เราเห็นว่าการเวียนว่ายแต่เกิดมันทุกข์มากลำบากมากความทุกข์ต่างๆเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาพร้อมกับความเกิดเมื่อท่านไม่ปรารถนาเบื่อหน่ายในการที่จะเกิดแล้วท่านก็ถอนอธิษฐานเพราะช่วงนี้ยังเป็นอนิจจตโพธิสัตว์ยังไม่แน่นอนว่าจะได้เป็นพุทธเจ้าแต่หลังจากที่ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งอนิจจตโพธิสัตว์ก็จะเปลี่ยนเป็นนิยตโพธิสัตว์คือได้เป็นพุทธเจ้าอย่างแน่นอนพระพุทธเจ้าได้ทำนายดูแล้วความเป็นไปของบุคคลผ่านมโนมณิธานผ่านวจีมณิธานแล้วเป็นแน่นอนแต่อย่างพระสมณโคดมของเราเนี่ยผ่านมโนมณิธานมา7อสงไขยประกาศให้คนอื่นทราบอีก9อสงไขยเป็น16แล้วในชาติที่ได้รับพยากรณ์จากพุทธเจ้านามว่าทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นสมเมธาดาบท
ก็จะมีการกล่าวขานเรื่องสมเด็จพระดาบทเนี่ยอยู่บ่อยๆนะสมเด็จพระดาบทนะเมื่อได้ชาติที่จะได้พยากรณ์จากตีปกรณ์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านนอนให้พุทธเจ้าได้เหยียบเพื่อไม่ให้เท้ามันเปื้อนโคลนแล้วก็ตั้งความปรารถนาที่พระทีปังกรทราบนะด้วยญาณของเป็นพุทธเจ้าก็รู้ว่าอนาคตข้างหน้าอีก4 สงไขย กับแสนมหากรัปเนี่ยสมเด็จพระดาบทจะได้เป็นพุทธเจ้านามว่าสมณโคดมจะมีพ่อชื่อสุโธทนะมีแม่ชื่อนางสิริมหามายา มีมีมเหสีชื่อนั้นมีสาวกชื่อนั้นรู้หมดแหละก็เลยประกาศให้ชาวบ้านที่มาดูแลมามาพบมาฟังธรรมได้รู้ว่าการปณิธานด้วยความตั้งใจของสมเด็จพระดาบทจะสำเร็จบางคนก็สาธุยินดีเนี่ยเพราะนั้นเมื่อขนาดที่เป็นพระโพธิสัตว์ไม่ว่าจะเป็นนิยตะหรืออนิยตะก็ตามเนี่ยถ้าจะอย่างไรก็ตามจะไม่บรรลุทำตราบใดถ้ายังไม่คืนความตั้งใจจะไม่กล่าวคืนเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็นึกอยากจะมาโปรดเวนยสัตว์กลับมาเกิดอีกมันเป็นไปไม่ได้เลยนะผิดหลักนะผิดหลักอันนี้ต้องสำคัญทำให้โยมสับสนนะทำให้โยมสับสนถ้าเกิดกลับมาเกิดแล้วท่านจะกลับมาเกิดทำไมล่ะท่านจะกลับมาเกิดมันไม่มีเหตุมีปัจจัยที่จะให้กลับมาแต่พอท่านปรารถนาเจนพระเจ้าท่านจะไม่บรรลุไม่สามารถบรรลุเป็นอริยบุคคลได้เลยสำหรับพระโพธิสัตว์นะนอกจากท่านจะคืนเท่านั้นเองแต่ท่านตั้งใจและโดยเฉพาะการได้รับพยากรณ์แล้วไม่มีทางเลยไม่มีทางที่จะกลับมาเกิดใหม่แล้วแต่ก็คือต้องเป็นพุทธเจ้าอย่างแน่นอนเมื่อเป็นพระเจ้าแล้วท่านจะเป็นพระอรหันต์แล้วท่านไม่กลับมาแล้วไม่ใช่นึกอยากมันไม่มีแล้วไงความอยากตอนนั้นมันไม่มีแล้วที่ตั้งความปรารถนาอย่างไรถ้ายังไม่ทิ้งความตั้งใจถ้าจะได้เป็นพุทธเจ้าท่านก็จะต้องบรรลุท่านก็จะไม่บรรลุจนกว่าจะได้เป็นพุทธเจ้าถึงจะบรรลุนี่เพราะนั้นต้องทำความเข้าใจมีหลักในการยึดถือมีหลักในการฟังเมื่อเรามีหลักในการฟังก็จะไม่ไขว้เขวจะไม่สับสนก็สามารถที่จะตัดสินได้ว่าองค์นี้พูดถูกองค์นี้พูดผิดมันต้องมีหลักแล้วเวลาพระครูบาอาจารย์โดยเฉพาะในกลุ่มของวิปัสสนาเรานี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มากด้วยความรู้ทั้งนั้นจะไม่มีการสอนผิดเพี้ยนถ้าสอนผิดเพี้ยนของหลักมันไม่ใช่แล้วทำให้โยมสับสนทำให้โยมแบ่งกันเป็นฝ่าย2 ฝ่าย3 ฝ่ายทะเลาะวิจารณ์กันสร้างกรรมเข้าไปอีกในโซเชียลด่ากันไปด่ากันมาต้องระมัดระวังนะพิมพ์อะไรเข้าไปในโซเชียลเนี่ยเป็นกรรมทั้งนั้นเลยอาจจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วเท่านั้นเองต้องระมัดระวังเหมือนที่อาตมาเคยปรามาสท่านอาจารย์ปราโมทย์พอตะก่อนไปฟังท่านก็ฟังอย่างผิวเผินอะไรแต่พอฟังไปฟังมาเนี่ยท่านก็มีหลักพูดแล้วก็นะเป็นความจริงอาตมาต้องพูดอย่างไม่อายเลยยกมือไหว้โทรศัพท์ที่มีรูปท่านเพราะตัวจริงเราไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นแต่บางนั้นพระครูบาอาจารย์ที่เป็นนักปฏิบัติเขาต้องระมัดระวังอย่าไปปรามาสท่านมันจะเป็นกรรมติดตัวแล้วถ้าเป็นกรรมติดตัวแล้วเนี่ยก็จะทำให้ขวางมรรคผลนิพพานของเราแทนที่เราจะได้บรรลุในการปฏิบัติได้รู้แจ้งเห็นจริงในโลกุตตรธรรมก็จะเป็นตัวขัดขวางทำให้เราไม่สามารถบรรลุถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้นะนั้นก็โยมต้องระมัดระวังอย่าไปพิมพ์อะไรเข้าไปในโซเชียลถ้าเรายังไม่รู้ความจริงนะมันจะบาปเอาแต่ถ้าเราสาธุเห็นเขาประพฤติปฏิบัติชอบนะสาธุอนุโมทนาบุญอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรจ้ะก็เป็นบุญทั้งหนึ่งในพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นญาติโยมก็เท่าที่บรรยายมาโยมก็พอจะมีหลักตัดสินแล้วเนาะก็ไม่ต้องเชื่ออาตมาหรอกนะแต่เอาหลักลักษณะตัดสินธรรมวินัยมาเปรียบเทียบว่ามันมีเหตุมีปัจจัยจริงไหมก็คนเราตั้งตั้งเป้าหมายไปสมมติว่าเราอยู่
เราอยู่ LA กันเนี่ยเราจะไปซานฟรานซิสโกเนี่ยก็เหมือนกับบุคคลที่ปรารถนาพุทธภูมิปรารถนาจะเป็นพุทธเจ้าเนี่ยพอไปถึงเบอร์เกอร์ฟิลด์ไปถึงเอ่อเพสโนมันยังไม่ถึงเป้าหมายอ่ะท่านมันยังไม่ถึงเป้าหมายเพราะเป้าหมายที่เฟสโนไม่ใช่เป้าหมายของเราอ่ะเป้าหมายของเรามันคือซานฟรานก็ต้องไปให้ถึงซานฟรานไม่ใช่ถึงซานฟรานแล้วจะกลับมาอีกไม่ใช่แล้วอ่ะมันผิดหลักของการประพฤติปฏิบัติเพราะนั้นญาติโยมทั้งหลายโยมไปหามานะอยู่ใน Google ก็ได้หรือในหนังสือก็มากมายหลักลักษณะตัดสินธรรมวินัยของพุทธเจ้า8 ข้อนะโยมยึดถือตรงนี้นะใครพูดถูกใครพูดผิดนะเอาตรงนี้ไปวัดนะนั้นลักษณะธรรมที่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยของพุทธเจ้าไม่ใช่คำสอนของพระศาสดานั่นก็คือเป็นไปเพื่อความกำหนัดเป็นไปเพื่อความประกอบทุกข์เป็นไปเพื่อการสะสมกิเลสเป็นไปเพื่อความอยากใหญ่เป็นไปเพื่อความไม่สันโดษเป็นไปเพื่อความคุกคีด้วยหมู่คณะเป็นไปเพื่อความเกียจคร้านเป็นไปเพื่อความเลี้ยงยากลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสอนของพระศาสดาแต่ถ้าลักษณะธรรมวินัยหรือคำสอนที่ที่สอนแล้วเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อไม่สะสมกิเลสเป็นไปเพื่อความมักน้อยเป็นไปเพื่อความสันโดษพอใจของที่ตนมีเป็นไปเพื่อความสงบจากหมู่ปลีกวิเวกอยู่คนเดียวเป็นไปเพื่อความเพลียรเป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่ายนี่คือธรรมวินัยคือธรรมเป็นวินัยเป็นคำสอนของพระศาสดาเอาตัวนี้หลักไปเอาหลักไปตัดสินเราก็จะได้ไม่ผิดเพี้ยนไม่ไปเชื่อบางสิ่งบางอย่างเรามีข้อไปตัดสินแล้วนั้นญาติโยมทั้งหลายมันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเราก็จะได้มีวิจารณญาณในการตัดสินว่าใครพูดถูกใครพูดผิดสงสารสำนักงานพุทธสงสารกลุ่มทนายเรื่องน้องนายยังไม่จบเลยมีประเด็นโผล่ขึ้นมาอีกทำให้ปวดหัวพี่อีกคนเราก็ผิดเพี้ยนไปแล้วก็สำคัญลูกศิษย์ลูกหาก็มีก็ต้องเชื่ออาจารย์ของตนเองเพราะนั้นก็สำคัญนะโยมนะก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายมีหลักในการประพฤติปฏิบัติครูบาอาจารย์ที่เข้ามาสอนในกลุ่มวิปัสสนาทุกท่านนี่ก็จะมาเชื่อมั่นว่าสามารถจะนำสิ่งที่ถูกต้องมาบอกมากล่าวมาให้ท่านได้เกิดความรู้ความเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติเพราะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีวิจารณญาณในการที่จะฟังในการที่ประพฤติปฏิบัติก็ขอให้รู้แจ้งเห็นจริงในโลกุตตรธรรมที่โยมประพฤติปฏิบัติเอาละสำหรับการบรรยายในช่วงแรกนี้ก็ขอยุติแค่นี้นะต่อไปก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้ค้นหาตัวเองค้นหาความจริงของชีวิตในการนั่งสมาธิจนกว่าจะได้เวลาแล้วอาตมาก็จะได้พากรวดน้ำแผ่เมตตาเป็นระดับสุดท้ายต่อไป
ตั้งสติให้ดีสูดลมหายใจลึกๆยาวๆย้ายจิตจากฐานที่โยมกำหนดไม่ว่าจะเป็นฐานท้องหรือฐานที่จมูกก็ตามนะมาอยู่ที่ลิ้นปี่เรายังนั่งอยู่ในท่าเดิมอยู่ยังไม่ต้องลืมตาแล้วความรู้สึกอยู่ที่ลิ้นปี่เราจะแผ่เมตตาให้กับตัวเราเองอาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหังอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทและการเบียดเบียนอาหังอนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดย้ายจิตย้ายความรู้สึกจากลิ้นปี่ไปอยู่ที่หน้าผากอยู่กลางหน้าผากสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราผู้ช้าที่เกิดเป็นอันทชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์เทินย้ายจิตจากหน้าผากมาอยู่ที่มือขวานะค่อยๆขยับมือขวาออกไปเสร็จแล้วก็ย้ายจิตจากมือขวามาอยู่ที่มือซ้ายยกมือซ้ายออกไปย้ายจิตไปอยู่ที่ตาความรู้สึกอยู่ที่ตาค่อยๆลืมตาขึ้นเห็นหนอเห็นหนอเห็นหนออย่าพนมมือเก่าคำอุทิศอีกครั้งขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมรักสมัครใคร่มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทินขออนุโมทนากับบุญกับญาติโยมนะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิวันนี้อาตมาได้มาพบกับท่านทั้งหลายนะหลังจากที่ไม่ได้พบกันนะหลายเดือนต่อไปก็ไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนแล้วก็คงจะได้มาพบกับท่านเป็นประจำต่อไปวันนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องของลักษณะตัดสินธรรมวินัย8อย่างแล้วก็พูดถึงสังโยชน์10ข้อเป็นตัววัดความเป็นอริยะของเราก็จะได้ไปเปรียบเทียบนะข่าวที่มีอยู่ในปัจจุบันญาติโยมทั้งหลายก็จะได้ไม่สับสนเนาะ
จะได้ไม่สับสนมีอะไรก็ต้องใช้หลักอันนี้ไปตัดสินว่าถูกหรือผิดเอาละวันนี้ก็คงจะสมควรกับเวลาก่อนที่เราจะจากกันก็ขอประชาสัมพันธ์วัดไทยศรีตุลาสันนเรศจะมีการปฏิบัติธรรมในวันที่19 20 21ศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาในช่วงนี้ก็คงจะมีการบรรยายแต่ในช่วงของสิ้นเดือนปลายเดือนรู้สึกจะเป็น20 26 27 28นะนั่นจะปิดวาจาเพราะว่าในวัดไทยศรีสุดาสันนเรศในช่วงเข้าพรรษาจะมาจะให้พระเข้ากรรมฐานกันนะเดือนละ3 วันปิดวาจาไม่มีการบรรยายญาติโยมท่านใดสนใจก็ขอเจริญพรมาร่วมปฏิบัติมาสร้างบารมีด้วยกันเอาละวันนี้ก็ขออำนาจของการประพฤติดีปฏิบัติชอบของญาติโยมเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ท่านรู้แจ้งเห็นจริงในโลกุตตรธรรมมีความเจริญงอกงามไพบูรย์ในสัมมาปฏิบัติยิ่งขึ้นไปนะทุกคนทุกท่านนะขอเจริญพร